เราเด็กๆและสตรีมีคันคงสงสัยใช่ไหมว่าพวกเขามาจากไหนสวัสดีเราคนดูทั้งหลายตัวเรามีนามว่ากล้วยหอมเราพบว่ามีผู้เล่นหน้าใหม่ยังไม่รู้จักพวกเราใช่ไหมB1ใช่แล้วล่ะB2มันใช่กันที่ไหนเหรอและชื่อB1 B2นี่มันชื่อใครฉะนั้นเราจะพาพวกท่านไปดูวิธีดาวน์โหลด Maze Island DLC กันฉันยังพูดไม่จบเลยเริ่มต้นนะครับให้คุณกดลิงก์ใต้โพสต์ด้านล่างที่ผมเอาไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับใต้ description นี้ผมได้ทิ้งลิงก์โพสต์เอาไว้เป็นการแจ้งข่าวว่าตอนนี้ทาง Official Maze Island ตอนนี้ไฟล์ตัว DLC เกิดปัญหาผู้เล่นหน้าใหม่ไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับทีนี้ผมได้ทิ้งไฟล์ที่ของผมเก็บไว้ให้คุณไปดาวน์โหลดได้เลยเสร็จแล้วพอหลังจากที่คุณเข้ามาเนี่ยให้คุณกดไปที่ดาวน์โหลดสีฟ้านะครับจากนั้นให้คุณกดไปที่ดาวน์โหลดต่อไปทีนี้ก็รอให้ไฟล์นั้นดาวน์โหลดเสร็จนะครับหลังจากที่คุณได้ไฟล์ดาวน์โหลด DLC นี้มาเนี่ยให้คุณทำการตามหาไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นะไฟล์ในโฟลเดอร์เนี่ยจะเป็นหน้าตา DLC.00 นะครับซึ่งมีนามสกุลไฟล์เป็น zips อาจจะไม่ได้หน้าตาเป็นแบบนี้อาจจะหน้าตาเป็นอย่างอื่นก็ได้ทีนี้จะถึงทำการแตกไฟล์คุณจะเป็นจะต้องมีโปรแกรมแตกไฟล์เพื่อให้ไฟล์ตัวนี้เนี่ยแยกออกมาได้เสร็จสมบูรณ์นะครับซึ่งมันจะมี2โปรแกรมที่คุณสามารถจะแตกไฟล์ DLC ตัวนี้ได้ซึ่งนั่นก็คือ 7zips กับ WinRAR ใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้ปะWinRAR WinRAR ไฟล์2แบบเนี่ยคุณสามารถจะดาวน์โหลดแบบไหนก็ได้ตามที่คุณชอบได้เลยจะเป็น WinRAR หรือจะเป็น 7zips ก็ได้แต่ถ้าเป็น WinRAR เนี่ยอาจจะมีข้อความขึ้นมารบกวนแบบนี้นะครับผมอยู่เรื่อยๆสำหรับ WinRAR ที่มันไม่ฟรีแต่ถ้าเป็น 7zips นี้จะเป็นโปรแกรมแยกไฟล์ที่ฟรีนะครับคุณสามารถใช้ได้เลยถ้าเป็นผมก็ขอแนะนำว่าให้ดาวน์โหลด 7zips มานะครับทีนี้การดาวน์โหลดเนี่ยมันจะมี Windows ที่เป็นรูปแบบ64 บิตแล้วก็ Windows แบบ32 บิต Windows 32 บิตนี้จะเป็นตัวรุ่นเก่า Windows 64 บิตนี้จะเป็นรุ่นปัจจุบันคนใช้ทั่วไปในอดีตเนี่ยแต่ก่อน Windows คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยในยุค Windows XP Windows 7 เรายังคงมีการใช้32 บิตในการขับเคลื่อนคอมพิวเตอร์อยู่แต่ปัจจุบันเขาได้เพิ่ม Windows 64 บิตขึ้นมาซึ่งทำให้32 บิตเนี่ยไม่ค่อยมีหรือได้พบเห็นแล้วในปัจจุบันแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า Windows ของเราเนี่ยเป็น64 บิตหรือ32 บิตให้คุณคลิกขวาไปที่ My Computer นะครับผมซึ่งตรง My Computer นี้เนี่ยมันจะมีไม่เหมือนกัน Windows XP ก็จะเป็น My Computer Windows Vista ก็เป็นคอมพิวเตอร์ Windows 7 ก็เป็นคอมพิวเตอร์ Windows 8 This PC ส่วน Windows 10 เรียกว่า This PC โอเคมันแค่เปลี่ยนชื่อแต่มันเป็นตัวเดียวกันทุกคอมทุกเครื่องจะมีกันก็คือตัวนี้ให้คุณคลิกขวาไปที่ This PC จะเรียกอะไรก็ช่างเถอะคลิกขวาแล้วคุณไปที่ Property สำหรับ Windows 10 เนี่ยมันจะมีขึ้นโชว์หน้าตาตรง System Type นะครับผมรุ่นระบบรูปแบบ64 บิตถ้าเป็น Windows 10 มันจะเขียนแบบนี้ถ้า Windows 7 จะเขียนแบบนี้ถ้า XP จะเขียนแบบนี้โอเคไหมถ้าเป็น Windows 11 ก็จะอีกแบบนึงโอ้ยWindows หลายรุ่นเหลือเกินจะให้บอกหมดเลยเหรอ พอเรารับรู้แล้วเนี่ยว่าเป็น64 บิตหรือเป็น32 บิตนะก็ให้คุณดาวน์โหลดมาได้เลยด้านบนเนี่ยจะเป็นสำหรับ Windows 64 บิตส่วนด้านล่างนี้จะเป็น Windows สำหรับ32 บิตคุณก็ดาวน์โหลดมาเลยไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าโปรแกรมตัวนี้ไม่มีไวรัสเอาล่ะหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยให้คุณทำการติดตั้งตัวโปรแกรมนี้นะครับก็จะมีขึ้นคำว่าให้คุณติดตั้งคุณก็ install ไปนะครับผมกดปิดเสร็จแล้วติดตั้ง 7zips ขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เราไปคลิกขวาที่ไฟล์ DLC ใหม่นะครับแล้วมันจะมีคำว่า 7zips ขึ้นมาและก็มาเลือกตรงคำว่า extract here ตรงนี้เนี่ยคือจะให้ทำการแตกไฟล์ในไฟล์ที่มันอยู่ด้านในก็คือแตกไฟล์ที่ว่าทั้งหมดที่มันมีว่าในตอนนี้ถ้าคุณไปดาวน์โหลดไฟล์ DLC ทาง Official มาเนี่ยมันจะขึ้นรูปหน้าตาว่าไฟล์นั้นเสียหายครับนี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงจะไปต้องอัปโหลดของผมเองลงเองนี่ครับคือสาเหตุผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วให้คุณสามารถไปดาวน์โหลดกันได้พอคุณแตกไฟล์มาแล้วเนี่ยคุณจะได้ไฟล์หน้าตาแบบนี้เลยนี่คือสิ่งที่คุณตามหามานานแสนนานถูกไหมคุณก็จะได้ไฟล์ DLC.00 นี้มาโอเคทีนี้คุณเก็บไฟล์นี้ไว้ก่อนนะให้คุณไปที่สตรีมมาตรงที่คลังเกมของคุณในสตรีมสำหรับการติดตั้ง DLC สำหรับสตรีมให้คุณไปที่ตัวเกม Maze Island นะครับและให้คุณคลิกขวาไปที่ตัวเกมนะครับกดที่คุณสมบัตินะครับหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Property จากนั้นให้คุณมาตรงคำว่า Install File หรือตำแหน่งที่อยู่ติดตั้งนะครับให้คุณมาตรงคำว่า Browser ตรงนี้นะครับแหล่งที่อยู่ไฟล์เกมนะครับผมก็คือตรงนี้มันก็จะมาหน้าไฟล์เกมที่คุณติดตั้ง Maze Island ไว้
จากนั้นให้คุณไปที่ Mass Island Data นะครับคลิกเข้ามาเลยให้คุณไปที่ Streaming Access กดเข้ามาให้คุณไปที่โฟลเดอร์ DLC ซึ่งพอคุณมาที่โฟลเดอร์ DLC แล้วเนี่ยตอนที่คุณมาใหม่ๆในหน้า DLC เนี่ยมันจะโล่งๆแบบนี้มันจะไม่มีอะไรให้คุณเนี่ยไปเอาไฟล์ DLC ที่คุณเพิ่งดาวน์โหลดมาจากนั้นให้คุณลากไฟล์ DLC เนี่ย.0ที่คุณเพิ่งดาวน์โหลดใส่เข้ามาในไฟล์ DLC นี้นะครับผมหลังจากที่คุณใส่เข้ามาในเกม DLC เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้คุณกดเข้าเล่นเกม Mass Island ได้เลยและจากนั้นเนี่ยพอคุณเข้ามาในตัวเกมเนี่ยด้านล่างมันจะมีคำว่าอัปเดต DLC.00 อยู่ซึ่งตรงเนี้ยให้คุณกดอัปเดตมาได้เลยตัวเกมมันจะทำการอัปเดตไฟล์ DLC เอาล่ะให้เรามาเช็คตรงที่ Optionพอหลังจากที่เราดาวน์โหลด DLC มาแล้วเนี่ยให้เรามาเช็คว่าตรงนี้เนี่ยเรามีขึ้นตรงนี้ไหมด้านบนตรงออปชันเนี่ยมันจะมีขึ้นคำว่า DLC แล้วก็เป็นเวอร์ชัน V 0.1 เรานั้นได้ติดตั้ง DLC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยินดีด้วยเรียบร้อยแล้วส่วนอะไรล่ะที่เพิ่มเข้ามาภายในเกมใน DLC ของ Mass Island นะครับและพวกเราก็มาถึงที่หมายคงจะอยากเห็นแล้วใช่นะว่าใน DLC มีอะไรเพิ่มเข้ามามันก็มีนี่แล้วก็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 เป็นนี่แต่จบเดี๋ยวจบแค่นี้จริงดิเอ้าไอ้ลูกยังอื่นล่ะเอาเท่านี้แหละพอแล้วจบแล้วเอาอะไรเยอะแยะให้พวกเขาไปรอเล่นเองกันดีกว่าจะมารอดูกันทำไมมันไม่ค่อยมีใครดูอยู่แล้วไปอ่ะไปโอ้